โอมคันลูกกูจะปลุกหานุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทองให้โชคจงหนุนบุญหล่นทับตกถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมอ